และนี่คือทีมงานลดพลังเสียงจากเคทีซาว8ริ้วนะครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่นครับภายใต้แบรนด์ของบรรดานะฮะขอบคุณพี่น้องที่ยืนตากฝนฟังพลังเบสพร้อมกันนะครับผมขอขอบคุณจากทีมบรรดาทีมไทยแลนด์ด้วยนะครับ